สวัสดีครับพบกับช่อง AA อีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าพอดีว่าน้ำมันเกียร์ของผมนะครับมันค่อนข้างจะขาดนิดนึงนะฮะเอ่อทีนี้เราก็ต้องซื้อมาเติมนะครับนะโดยปกติแล้วมันจะไม่ขาดหรอกครับถ้าไม่เติมขาดตั้งแต่ทีแรกนะแต่ทีนี้ผมเติมเองถ่ายเองนะครับก็เลยปรากฏว่าวัดแล้วมันขาดไปนิดนึงนะขาดไปนิดนึงก็ซื้อมาเติมครับนะตัวนี้เป็นของ Honda นะครับนะเกียร์ออโต้เนี่ยมีหลายแบบนะครับนะต้องซื้อให้ถูกกับแบบของรถของท่านด้วยนะครับนะวิธีเติมก็ไม่ยากเลยครับง่ายๆเลยนะอุปกรณ์ DIY นะครับ DIY ก็ประกอบด้วยนะตัวกลวยนะครับตัวกลวยนี่จะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับนะแล้วก็สายยางนะสายยางเนี่ยจะต้องเลือกขนาดที่เข้ากับรูวัดก้านวัดของน้ำมันเกียร์เราอะนะครับนะรูขนาดไหนก็เอาสายให้เล็กกว่านิดนึงนะครับยิ่งสายใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับนะแต่ว่าต้องใส่ตัวก้านวัดให้ได้นะครับปัญหาอยู่ตรงนั้นแหละครับนะทีนี้แล้วค่อยมาเลือกกลวยนะเลือกกลวยให้ขนาดนะแต่ทีนี้ว่าผมมีเป็นอันเล็กนะครับนะก็มันก็ลำบากนิดนึงลำบากตรงไหนลำบากตรงที่มันเติมได้ทีละนิดนะครับนะแต่ทีนี้ว่ามันแค่มันขาดเฉยๆนะไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะครับเพราะถ่ายทั้งหมดเนี่ยเติมมันเยอะเลยครับนะถ่ายทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเติมทีละนิดเติมได้ทีเนี่ยนะครับทีเท่านี้ครับแก้วเดียวนะฮะแล้วก็ยกให้มันไหลอูดนะจากนั้นเราก็คอยมาเติมใหม่อยู่นั่นแหละครับแต่จะให้ดีนะครับให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้นะฮะมันจะได้ลงเร็วๆนะครับไม่ต้องรอนานนะไม่งั้นเราทำกันเหนื่อยเลยละครับนะทีนี้ว่าปัจจัยในการเลือกนะครับก็เราก็เลือกสายยางนะเอาแบบสายยางนิ่มๆนิดนึงนะครับอย่าแข็งมากนะเพราะถ้าแข็งมากเนี่ยเดี๋ยวมันจะงัดจนหลุดออกจากรูนะครับแล้วค่อยๆเติมนะครับเติมไปทีละนิดวิธีการเติมนะครับเติมไปทีละนิดเติมแล้วชักก้านวัดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งสัก10 นาทีแล้วชักก้านวัดใส่ก้านวัดไปใหม่แล้ววัดนะเติมแล้ววัดเติมแล้ววัดอยู่งั้นนะครับนะอย่าให้มันเกินนะครับเพราะถ้ามันเกินเนี่ยลำบากนะเกินไม่เหมือนกับขาดนะครับเกินเนี่ยไม่สามารถเอาออกได้ง่ายๆนะครับต้องไปเปิดรูแล้วถ่ายออกนะแต่ถ้ามันขาดนี่ค่อยๆเติมไปได้นะครับนั่นนะผมเสียบการวัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยๆเติมทีละนิดนะตัวนี้เนี่ยเป็น CRV Gen 2นะครับที่เสียบน้ำมันเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ข้างในนู้นเลยครับอยู่หลังแบตเตอรี่นะค่อนข้างยากนิดหนึ่งถ้าใครประสบปัญหานี้ก็ลองไปทำดูนะครับสินค้าที่ใช้ในคลิปนี้นะครับนะกดในตะกร้าด้านล่างเลยนะครับของ Shopee เขามีหมดเลยครับขอบคุณครับ